8 ปีผ่านมาแล้วกับตอนที่นัดทำวิชั่นบอร์ดครั้งแรกค่ะได้พลิกดูสิ่งที่เขียนไว้ในปี 2017 แล้วก็รู้สึกทึ่งนะแต่ละข้ออะมันเป็นสิ่งที่เราในวันนั้นทำไม่ได้สักอย่างทรมานมากๆแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะมีสิ่งดีๆเหล่านี้ได้ยังไงมารู้ตัวอีกทีตอนนี้หลายอย่างในวิชั่นบอร์ดนั้นเราก็มีแล้วทำได้แล้วกระทั่งว่าบางเรื่องก็ทำได้ดีเกินกว่าที่หวังไปตั้งไกลใช่ละค่ะ ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังทำไม่ได้ แต่พอมองย้อนกลับไปว่าเราออกจากหลุมมืดดำขนาดนั้นแล้วเดินมาได้ขนาดนี้ถึงขั้นมาเปิดช่องยูทูบแบ่งปันสิ่งที่เราเรียนรู้ให้กับทุกท่านได้แบบนี้เราว่าเราเองก็เดินมาไกลใช้ได้เหมือนกันค่ะ เรามาเริ่มต้นจากจุดที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับวิชั่นบอร์ดดีไหมคะ หลายคนก็อาจจะมองว่าวิชั่นบอร์ดก็ดีแต่แปะรูปสวยๆกระตุ้นวัตถุนิยมกระตุ้นความฟุ้งเฟ้อทำไปก็ไม่ได้ผลหรอกทำไปก็เสียเวลาเปล่าๆหรือไม่บางท่านก็อาจจะมองว่าโอ๊ยอันเนี้ยมันเป็นกิจกรรมที่มีแต่เด็กๆเขาทำกันมีแต่พวกผู้หญิงเท่านั้นแหละที่ทำอะไรแบบนี้คนโตๆกันแล้วผู้ชายแมนๆไม่เสียเวลาทำอะไรแบบนี้กันหรอก คือนัดช่วยทั้งผู้บริหารผู้ประกอบการแล้วก็ Freelance นะคะทำ Vision Board ของพวกเขาเนาะดังนั้นก็สามารถบอกได้ว่ามันไม่เกี่ยวกับอายุแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับเพศด้วยนะคะ Vision Board ของคุณผู้ชายอะมันก็จะไม่เหมือนของผู้หญิงไงมันก็จะไม่ได้ฟรุ้งฟริ้งแบบนั้นแต่ว่ามันก็จะคูลๆแมนๆดิบๆหน่อยหรือว่าจะเป็นแบบอบอุ่น Vision Board ก็จะเป็นตัวที่สะท้อนไลฟ์สไตล์แล้วก็ความชอบของเราว่าจะเป็นยังไงนะคะ บางท่านถึงกับบอกว่าอ๋อทำ Vision Board มาตั้งแต่มต้นแล้วครับก็เพิ่งจะมาเลิกไปก็ตอนที่ทำงานแล้วก็แบบลืมไปเลยก็รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมาทำ Vision Board อีกครั้งในเวอร์ชันผู้ใหญ่นะคะส่วนท่านที่มองว่า Vision Board มันทำให้เราฝักใฝ่วัตถุนิยมทำให้เราโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นทะเยอทะยานหนักอะไรอย่างนี้นะคะ นัดกลับมองว่า Vision Board เป็นเครื่องมือที่จะทำให้เรารู้จักตัวเองได้แบบเห็นภาพชัดเจนค่ะยิ่งเราใช้ Vision Board ไปนานเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เราต้องการจริงๆกับความคาดหวังที่สังคมบอกว่าเราจะต้องมีสิ่งนั้นเราจะต้องเป็นคนแบบนี้เราต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะเราจะเห็นความแตกต่างของ2อย่างนี้ชัดเจนมาก ปีแล้วปีเล่าที่เราอัปเดต Vision Board ของเราไปเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เราตัดสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไปแล้วเราก็จะค่อยๆเข้าใกล้ชีวิตแบบที่จริงแท้กับความเป็นเราจริงๆเราจะมีชีวิตแบบที่เราต้องการแล้วเราก็จะมีชีวิตที่มันใช่อย่างที่เราพอใจจริงๆวันนี้นัทก็เลยอยากจะชวนคุณมาทำ Vision Board ของตัวคุณเองแบบที่สั้นเสร็จไวแล้วก็สามารถใช้งานได้ผลจริงค่ะวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะการทำ Vision Board เนี่ยเป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยนะคะเพราะว่ามันอนุญาตให้คุณฝันได้เต็มที่เลยค่ะคุณสามารถมีอะไรก็ได้เป็นคนยังไงก็ได้ทำอะไรก็ได้ได้ตามใจเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็เก็บรวบรวมภาพฝันของเรานั้นเอาไว้ลงไปในบอร์ดเดียวค่ะบอร์ดนี้ก็เลยเรียกว่า Vision Board ค่ะ แต่เพราะว่าการไปตามหารูปสวยๆในไอจีกับ Pinterest เนี่ยมันสนุกเกินไปนะคะหลายท่านก็เลยแบบใช้เวลาแบบยาวนานมากตามหารูปสวยๆพวกนั้นเนาะเอาใหม่ค่ะเราจะไม่เริ่มด้วยการไปตามหารูปนะคะเราจะเริ่มใหม่ด้วย3สเต็ปนี้ซึ่งจะทำให้คุณสามารถสร้าง Vision Board ได้ไวแล้วมันก็ตรงกับความต้องการของคุณจริงๆสเต็ปแรกคุณจะต้องชัดเจนกับตัวเองก่อนว่าแต่ละด้านของชีวิตคุณในวันที่คุณมีทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เขียนตอบลงไปสั้นๆ อย่างชัดเจนนะคะ นั้นแนะนำว่าคุณสามารถทยอยเขียนคำตอบในแต่ละด้านของชีวิตเหล่านี้ในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์ได้นะคะค่อยๆเขียนตอบไปให้ครบทุกด้านแล้วก็ขอร้องนะคะเวลาตอบไม่ต้องเซ็นเซอร์ตัวเองว่าโอ๊ยฉันไม่ควรอยากได้สิ่งนั้นฉันไม่ควรอยากได้สิ่งนี้มันไม่เหมาะสมคือ Vision Board มันเป็นพื้นที่เก็บรวบรวมความฝันของคุณนะคะ ถ้ากระทั่งว่าฝันน่ะคุณยังไม่อนุญาตให้ตัวเองฝันเลยแล้วเราจะสร้างสิ่งนั้นให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไงให้ Vision Board เป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับตัวคุณเองนะคะเขียนคำตอบสั้นๆและชัดเจนลงไปว่าชีวิตในวันที่คุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วเป็นยังไงค่ะ
พอตอบคำถามครบทุกข้อแล้วก็จะถึงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะก็ถึงเวลาให้เราไปตามเก็บรูปสวยๆได้เลยจาก IG Pinterest เก็บรูปจากซีรีส์ที่ชอบภาพยนตร์ที่ชอบหรือว่าจากยูทูบช่องที่คุณชื่นชอบก็ได้หรือว่าในภาพในอัลบั้มเก่าๆที่คุณถ่ายเก็บไว้ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะหลักการเลือกภาพมีแค่ข้อเดียวเท่านั้นก็คือให้เลือกรูปที่ Spark Joy นะคะแปลว่าถ้าเห็นรูปหลายๆรูปที่หน้าตาคล้ายกันให้เลือกรูปที่มันทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่าเนี่ยแหละใช่เลยให้เลือกรูปแบบนั้นนะคะพอเราได้ภาพสวยๆเป็นอย่างที่เราพอใจแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาลงมือสร้างวิชั่นบอร์ดกันจริงๆแล้วค่ะทุกวันนี้ก็จะมีวิชั่นบอร์ดให้เลือกแบบฟิสิกอลแล้วก็ดิจิตอลนะคะมาดูแบบฟิสิกอลกันก่อนฟิสิกอลวิชั่นบอร์ดเนี่ยก็จะเป็นบอร์ดใหญ่ๆแล้วก็มีกระดาษแปะอยู่แต่ว่าถ้าคุณเป็น introvert แบบนัดเนี่ยนัดก็จะไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราใช้บอร์ดอย่างนั้นแล้วมีใครมาที่ห้องของเราแล้วเห็นบอร์ดเนี่ยเราก็จะเขินๆใช่ไหมคะนัดก็จะแนะนำให้ทำวิชั่นบอร์ดใส่ลงไปในสมุดนะคะมันจะมีความเป็นส่วนตัวกว่าเก็บขึ้นชั้นหรือว่าใส่ในลิ้นชักได้ง่ายแล้วก็พกพาง่ายพกพาสะดวกค่ะส่วนวิชั่นบอร์ดที่เป็นดิจิตอลเนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่เราสามารถอัปเดตเวอร์ชันมันได้ง่ายเวลาเราจะอัปเดตมันทีนึงเราก็แค่เอาไฟล์เดิม Copy มาแล้วรูปไหนที่มันไม่ใช่เรามองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการและเราก็แค่ตัดออกแล้วก็ใส่รูปใหม่ที่มันใช่มากกว่าลงไปนะคะเมื่อก่อนเนี่ยนัดจะอัปเดตวิชั่นบอร์ดของตัวเองปีละ1ครั้งแต่ว่าทุกวันนี้นัดอัปเดตวิชั่นบอร์ดทุกๆ3เดือนค่ะจุดเนี้ยคือจุดที่สำคัญมากจุดหนึ่งเลยนะคะที่จะทำให้การใช้งานวิชั่นบอร์ดของเราได้ผลหรือไม่ได้ผลเราจะต้องกลับมาอัปเดตวิชั่นบอร์ดของเราให้สม่ำเสมอค่ะ คำว่าสม่ำเสมอคือคุณไม่จำเป็นจะต้องทำทุกๆ3เดือนแบบนัดหรอกนะ ถ้าคุณตั้งใจกับตัวเองว่าจะอัปเดตวิชั่นบอร์ดของตัวเองปีละครั้งก็ทำให้ได้ตามที่ตั้งใจไว้ปีละ1ครั้งค่ะพอเราทำครบทั้ง3สเต็ปนี้เราก็จะได้วิชั่นบอร์ดของเราออกมาเป็นตัวเป็นตนนะคะหลายๆคนตกมาตายเข้าใจว่าสร้างวิชั่นบอร์ดเสร็จแล้วก็พอแล้วนะคะซึ่งจริงๆไม่ใช่ก็คุณเพิ่งสร้างเครื่องมือของคุณเสร็จคุณยังไม่ทันใช้งานเลยนะคะ คุณคงจะจำสิ่งที่นัดบอกไปในตอน Whoop Journaling ได้ใช่ไหมว่าถ้าเกิดเรามีแต่ภาพฝันสวยงามแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยงานวิจัยมันออกมาแล้วว่ามันจะทำให้ motivation ของเราลดลงสุดท้ายแล้วเราก็จะไม่ลงมือทำเพื่อสร้างความฝันนั้นให้เกิดขึ้นจริงนะคะเราจะไม่ให้ตัวเองเป็นแบบนั้นนะคะดังนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะต้องทำยังไงล่ะถึงจะใช้งาน Vision Board ของเราให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเริ่มต้นกันที่ mindset นะคะนั่นอยากให้คุณมองอย่างนี้ค่ะว่าการที่คุณทำวิชั่นบอร์ดของคุณเสร็จมันคือการที่เราพาตัวเองมาอยู่ที่จุดปล่อยตัวนักวิ่งนะคะเรายังไม่ทันได้ออกสตาร์ทเลยชีวิตคือการเดินทางอันยาวไกลใช่ไหมคะดังนั้นการจะใช้งานวิชั่นบอร์ดให้ได้ผลคุณจะต้องเล่นเกมยาวมันคือการวิ่งมาราธอนมันไม่ใช่การวิ่งระยะสั้นค่ะ เรื่องที่2นัดอยากให้คุณมีมุมมองแบบนักวิทยาศาสตร์ค่ะนักวิทยาศาสตร์เขาก็จะเริ่มต้นจากการสังเกตและตั้งสมมติฐานก่อนที่จะไปทำการทดลองแล้วก็สรุปผลใช่ไหมคะวิชั่นบอร์ดที่คุณเพิ่งทำเสร็จออกมาเนี่ยค่ะมันคือสมมุติฐานของคุณเกี่ยวกับนิยามการมีชีวิตดีๆในแบบฉบับของตัวคุณเองค่ะทีนี้พอเวลาผ่านไป1 ปีคุณกลับมาอัปเดตวิชั่นบอร์ดของคุณอีกครั้งแล้วคุณก็จะพบว่า อันนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ อ๋อ อันนี้ฉันไปลองทำดูละแล้วฉันก็ค้นพบว่าไม่ใช่ฉันไม่ได้ต้องการสิ่งเหล่านี้หรอก แล้วคุณก็จะตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออก แล้วคุณก็จะใส่ภาพใหม่ที่มันจริงแท้กับคุณมากกว่าลงไป ยิ่งคุณใช้ Vision Board ไปหลายๆปีแล้วคุณก็อัปเดตมันอย่างสม่ำเสมอเรื่อยๆสิ่งที่ครั้งหนึ่งเป็นแค่สมมุติฐานนิยามของคำว่าการมีชีวิตดีๆกลับกลายเป็นว่าตอนนี้คุณใช้ชีวิตได้ตรงกับชีวิตในฝันแบบที่คุณเคยเขียนไว้แล้วนี่นะถ้าเข้าใจ2เรื่องนี้ตรงกันแล้วก็ไปดูวิธีการใช้งาน Vision Board ให้ได้แบบเต็มประสิทธิภาพกันค่ะขั้นที่1ให้เราบีบระยะเวลาเข้ามาค่ะตอนนี้ใน Vision Board ของเรามีภาพแปะอยู่มากมายเต็มไปหมดเลยสมมุติว่าเราสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราตั้งใจไว้ในระยะเวลา30 ปีทีนี้ที่นัดให้คุณบีบระยะเวลาเข้ามาก็คือให้เราถามตัวเองว่าถ้าฉันมีเวลา1 ปี6อย่างที่ฉันสามารถเริ่มลงมือทำได้เลยคืออะไรเขียนเลข1 ถึง 6ลงมาแล้วตอบให้ครบนะคะขั้นที่2ให้บีบระยะเวลาเข้ามาอีกค่ะจาก6เรื่องที่คุณเพิ่งเขียนตอบมาเมื่อครู่ถ้าเกิดเรามีระยะเวลาบีบลงมาเหลือแค่3เดือนล่ะใน3เดือนเนี้ยสิ่งที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุด3เรื่อง
จากที่เขียนมาคืออะไรเขียนเรียงลงมา3ข้อที่ว่าเลยค่ะขั้นที่3เรื่องที่เราเขียนตอบมาเมื่อครู่ให้เราลงมือทำค่ะจุดที่เราอยู่ในวันนี้กับภาพที่เราฝันตัวเองเอาไว้ในอนาคตนั้นน่ะช่องว่างที่อยู่ตรงกลางจุดทั้ง2จุดเนี่ยจะขยับเข้าใกล้กันได้ก็ด้วยการลงมือทำนะคะเวลาลงมือทำไม่ต้องคิดใหญ่ให้คิดแค่ก้าวเล็กๆที่ฉันสามารถเริ่มทำได้เลยในตอนนี้คืออะไรแล้วลงมือทำก้าวเล็กๆไปทีละก้าวค่ะ ขั้นที่4เป็นขั้นที่สำคัญมากเลยนะคะนั่นก็คือให้เราสรุปผลรายสัปดาห์ค่ะวันแต่ละวันที่ผ่านไปเนี่ยเราก็จำไม่ได้หรอกนะคะว่าเราทำอะไรไปบ้างเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าวันนี้เมื่อเดือนที่แล้วเราทำอะไรอยู่แต่ถ้าเกิดเราสรุปผลการทำงานของเราสัปดาห์ละ1ครั้งมันจะทำให้เราค่อยๆเห็นเลยว่าเราค่อยๆเดินเข้าใกล้เป้าหมายที่เราต้องการไปทีละนิดทีละนิดค่ะขั้นที่5คือให้อัปเดต Vision Board ของเราอย่างสม่ำเสมอค่ะ คือเราไม่ได้จำเป็นจะต้องมองเห็น Vision Board ทุกวันนะคะ เพราะว่าถ้ามันวางอยู่ตรงนั้นที่เดิมทุกวันน่ะมันก็จะเหมือนภาพปฏิทินแขวนผนังที่ถึงมันจะอยู่ตรงนั้นแต่เรามองไม่เห็นมันด้วยซ้ำในทางกลับกันถ้าเกิดเราตั้งใจกับตัวเองว่าทุกวันอาทิตย์นะหรือทุกๆสิ้นเดือนนะฉันจะกลับมาเปิดดู Vision Board ของตัวเองอะมันจะทำให้ทุกครั้งที่เรากลับมาเปิด Vision Board ดูเราจะรู้สึกว่ามันพิเศษมันช่วยกระตุ้นเตือนความทรงจำของเราว่า นี่คือสิ่งที่เราฝันไว้ไม่ใช่เหรอ ถ้านี่คือสิ่งที่ฉันฝันไว้ก็ลงมือทำสิจ๊ะ เวลาที่เราดู Vision Board อะเราก็จะรู้สึกได้เลยว่าภาพพวกเนี้ยมันถูกต้องอยู่ไหม หรือถ้าเกิดภาพไหนไม่ใช่อะเราก็จะรู้เลยว่าโอ้ภาพนี้เราต้องหยิบออกละแล้วเราก็จะไปเลือกภาพใหม่ที่มันจริงที่มันตรงที่มันใช่กว่าสำหรับเรามาใส่นะคะคุณก็จะเห็นเลยว่าด้วยการทำ Vision Board แบบดิจิทัลอะมันจะทำให้การอัปเดตเวอร์ชันของ Vision Board มันทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากกว่าเยอะเลยค่ะลองทำ Vision Board ของตัวคุณเองขึ้นมาดูค่ะแล้วมาสัมผัสประสบการณ์นี้ด้วยตัวคุณเองว่า Vision Board ที่อยู่เงียบๆของมันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ยังไง สำหรับท่านที่ทำ Vision Board เป็นครั้งแรกนะคะก็คงจะมีคำถามนะคะสามารถเขียนคำถามของคุณทิ้งไว้ตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวนัดแวะเข้ามาตอบให้ค่ะส่วนท่านไหนที่ทำ Vision Board อยู่แล้วนะคะขอเรียนเชิญมาแบ่งปันประสบการณ์ของคุณเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเขียนตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยเช่นกันนัดจะรออ่านอยู่นะคะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ค่ะ